Emergency Pelvic Stabilization จัดทำโดยนายแพทย์ธนวัฒน์ วสีนนท์ นายแพทย์อภิภพ กฤษณีไพบูลย์ และทีมงานเชียงใหม่ University Pelvic C-clamp ข้อบ่งชี้ ผู้ป่วยที่มี Hemodynamically unstable ร่วมกับ significant displacement disruption ของ sacroiliac joint หรือ sacral fracture Malvintine type 4 เครื่องมือ ประกอบด้วย C-clamp hammer guide handle Kirchner wire pin wire cutter และ open range วิธีการทำการประกอบ C-clamp โดยการกาง C-arm ทั้งสองข้างออก C-arm ทั้งสองข้างสามารถปรับความกว้างตามขนาดเพลวิสของผู้ป่วยโดยการกดปุ่มบริเวณบาร์ด้านบนทำการอันล็อกปุ่มทั้งหมดเพื่อให้บาร์ทั้งสองข้างสไลด์เข้าหากันได้สวมสล็อตทั้งสองข้างของ C-arm กำหนดจุดเข้าหา ASIS และ Femur เพื่อกำหนด Axis ของ Femoral Shaft ลากเส้น Axis ของ Femoral Shaft และลากเส้น Vertical Line จาก ASIS จุดตัดของเส้นทั้งสองคือ Insertion Point ของ C-clamp Stab wound และใช้ Soft Tissue Blunt Dissection ใส่ Guide Handle จนถึงกระดูกเพลวิสใช้ Kirchner wire สวมเข้าไปด้านในและตอกเข้าชิดกับกระดูกถอด Guide Handle ออก Apply C-clamp เข้า1ฝั่งจากนั้นทำจุดเข้าให้เหมือนด้านตรงข้ามโดยใช้แลนด์มาร์คเดียวกันดัน C-arm ทั้งสองข้างเข้าหากัน Adjust บริเวณบาร์หลังจากนั้นทำการไขแน่นโดยใช้ Open Range ไขบริเวณพินทั้งสองข้างจากนั้นล็อกบริเวณบาร์ตัด Kirchner wire หรือถอด Kirchner wire ออก C-clamp ไม่ควรวางทับบริเวณสกินของผู้ป่วยควรมีผ้ารองโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น Early complication 1. Infection 2. Loss of fixation 3. Neurologic injury 4. Thromboembolism Late complications Pain Malunion และ Non-union